อันยองวันนี้นะคะจะมา reaction MV เพลงใหม่ของ Stray Kids นั่นก็คือเพลง The Soundคือส่วนตัวนะคะจูนอะไม่ได้รู้จักวงนี้มาก่อนเลยคืออาจจะได้ฟังเพลงมาบ้างแต่คือไม่รู้จักอะว่าสเตย์คิดคือใครแต่ว่าสองคนเนี้ยรู้จักมาก่อนชอบใครกันบ้างฉันชอบน้องจินอินแล้วก็พี่วิโนสองคนฉันน้องซึงมิกโอเคส่วนจูนชอบเฟลิกซ์นะคะโดนตกจากที่คอนเลยแบบหนักมากคือแบบหล่อมากเอาจริงๆเฟลิกซ์ทรงผมคอนตอนเนี้ยหล่อเนาะแบบผมยาวแล้วก็ผมทอฝรั่งเวอร์ฝรั่งที่จริงใจคือเธอฉันเรียกตัวเองว่าเป็นแบบสเตย์จริงๆแล้วได้ไหมได้เพราะว่าส่องเอฟการ์ดแล้วใช่ส่องตลาดนัดสเตย์คิดทุกวินาทีนี่คือแบบติดตามข่าวสารสุดๆยิ่งกว่า2คนนี้แล้วอะเอาจริงตอนนี้งงมากอยู่ๆส่งมาเอาการ์ดไปนี้ดีไหมเราก็ไปชวนปิ่นด้วยว่าปิ่นเอาซึงมินไหมจะได้หารค่าส่งแบบเนี้ยคือตอนแรกอะที่จูนจะไปใช่ไหมมุกก็บอกว่าจูนต้องชอบแน่เลยเพราะว่าเพลงของวงเนี้ยมันเป็นสไตล์แบบเพลงหูแตกอะแต่เอาจริงพอไปคอนแล้วหูแตกจริงคือเขาเรียกว่าอะไรกับบีทมันหนักอะแบบทุกเพลงเลยคือฉันรู้สึกว่าสงสารศิลปินมากในคอนเพราะว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหนวะเพราะขนาดเรานั่งฟังอะยังโคตรเหนื่อยอะแต่ว่ามันดีมากจริงแบบคอนสเตย์คิดครั้งล่าสุดคือแบบอาร์ตดีทุกอย่างดีแบบดนตรีสดด้วยปะแสงเสียงดีทุกอย่างถ้ามีครั้งหน้าก็อยากจะไปอีกเนาะรู้สึกว่าแบบคุ้มเวลาคุ้มเงินสุดๆต้องไปใช่ไปรีแอคMVกันเลยค่ะฉันแอบดูแบบเห็นรูปในทวิตมาแล้วด้วยว่าเฟลิกซ์หล่อมากเขายังอยากให้เรามีชีวิตอยู่ปะเอาดีๆจบการรีแอคเพลงนี้ตายแล้วหล่อมากไม่มีชีวิตอยู่อุ้ยจมูกดีมากอะดีมากทุกอย่างดีอยากได้เป็นแฟนต้องทำไงแต่ฉันชอบสีช่วงนี้มากแบบฉันเป็นคนชอบสีอ๋อโทนอุ่นอุ้ยฮยอนจินแบบอุ้ยหล่อว่ะทำไงดีอะแกคาริสมามันดีอะเนาะใช่ชอบปากเขาอะปากเขาแบบปากเขามันแบบหน้าจุบอะแบบปากสวยอะฉันสะดุดแต่ว่าเอฟเฟกต์ดีจริงใช่แต่แย่ที่แบบเป็นโอ้ยคนหล่อลองญี่ปุ่นเข้าปากมาอันนี้เป็นญี่ปุ่นเหรอหรอภาษาญี่ปุ่นใช่เหรอใช่ก็น่าจะน้องคุณมินหล่อมากหล่อจริงน่ารักสดใช่ลองญี่ปุ่นเข้าปากแล้วมันแบบโทษนะฟังไม่ออกว่าเป็นญี่ปุ่นอะเมื่อก่อนฉันก็แยกไม่ออกเลยพูเลตเข้าใจพูเลตคืออะไรผมอ่ะฉันชอบP6มากโอ้ยแรงมากแต่ฉันชอบที่คอสตูมมันเข้ากับแบบมันโทนมันเป็นโทนแอนโทนด้วยเก่งเกินอ่ะอุ้ยหล่อจังโอ้โห
ไอตัวเล็ก หล่อจริงชอบ โทรแม่มาแล้ว ชอบอ่ะ ฉันว่าคุณแม่คน มีเกิน วิชอบเสียงอะเอฟเฟกต์แบบ อุ้ยเธอ ก็คือยิงสอนหาใส่ใจ พ่อตุยกันหมดเลย หลอกนะคือไม่น่ารักเลย แต่แล้วมาแล้วตา ทิ้งแขนแบบ เออ ดี โอ้ ชอบถูกใจเลย ทุกคน เอาทุกคนซะ ดีแบบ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 ดี อันนี้คือถูกจริต ชอบที่เขาแบบเอฟเฟกต์ดีทุกอย่าง ความสายฟ้าใดๆความบ้านใด แบบไอคอสตูมที่แบบคนนั้นควรจะเด่นอ่ะเขาก็ทำให้มันเน้นจริง ๆ ๆ ใช่ ใช่ อย่างซีนแบบที่ชางบินแบบแรปอ่ะ อืม เขาก็เปลี่ยนชุดให้สีชางบินแบบ เด่นขึ้นมาใช่ไหม มันดีมันเลิศไม่แต่ว่าเมคอัพอันนี้ก็ดีนะ ใช่ไหม ดี ฉันรู้สึกว่ามันเป็นโทนแบบไม่เยอะเกินอะฉันรู้สึกว่าดูแล้วมันสมูทอะมันดูไม่ได้แน่นขนาด เพ นั้น ราะโท ตอน นด้วย ที่เขา ปะ เกรดสีมัน อ่ามั มันเลย อ๋อ ไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่ว่า ใช่ โดยรวมแบบ แต่แต่งงานเรา สวย อุ้ยแต่ฉันชอบเสียงของทุกคนเลยอะคือฉันชอบเสียงของเฟลิกซ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือเขามีแบบดีบอยที่แบบ เนื้อเสียง มันถ้าหลับตาฟังก็รู้เลยว่าเสียงเฟลิกซ์อันไหน แต่เอาจริงตั้งแต่กลับจากวันคอนอะฉันฟังเพลงของสเตย์คิดทุกวัน ก็หูแตกไง แบ ถู บ กใจชี แล้ว ถูกใจจูนมาก แล้วมันปังมากตรงที่ว่านั่งรถอะเวลาขับรถอะแล้วเปิดแบบดังๆแบบ บีบมันจะคึม มันสุดๆ ฉันเป็นสเตย์เต็มตัวแล้วทุกคน เก่งมาก เดี๋ยวคืน ฝาก นี้มา ตัวด้วยนะคะ สเตย์น้อยๆคนนี้อุ้ยแต่เอาจริงฉันอยากบอกฟิลิกช่วงนี้ว่าแบบหยุดหล่ออะคือแบบ อยากบอกฟิลิป ทรงใช่คือทรงเนี้ย ทรงผมนี้สีผมนี้อะตั้งแต่คอนที่ไทยยันตอนเนี้ยวันเนี้ยคือแบบมันดีมากแล้วมันทำให้ราคาการ์ดอะเธอมันพุ่งไปสูงมาก หยุดหล่อพอกัด ขาดแพงการ์ดที่มันออกล่าสุดที่เป็นเวอร์ชั่นที่เจแปนอะคือตอนเนี้ยมีคนขายหลายพันแล้วอะแบบ 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยมันฉันรู้สึกว่าแบบอุ้ยแต่มันน่ารักจริงเขาทำแบบ แล้วก็มีหูกระต่าย แล้วก็มีแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบอยากรู้ว่ามุกกับปิ่นอะเอาคร่าวๆนะ ตอนเนี้ยมีการดทั้งหมดกี่ใบรวมแบบรวมทุกวงอะ ฉันนับล่าสุดคือเกิน100แล้วอ่ะ เธอเคยซื้อการ์ดแพงสุดเท่าไหร่ดีวะ การดแพงสุดก็ประมาณแบบ3-4 พัน ตัวแม่ยัง พูดจริงปะเนี่ย มุกมันตัวแม่เกินบอกแล้วว่ามุ ทุก กอะ คนไม่ พูดจริงปะเนี่ย มุกมันเอฟการ์ดหนักมากช่วงหนึ่งเว้ย จริง แบบ จริง หนักมากเหมือนทุกวินาทีมันจะส่งมาว่าใบนี้เอาดีปะ เธอคือเดี๋ยว คือ 4,000อ่ะ มันเยอะเกินมันกินแบบโอมากาเสะดีๆ ได้เลยมู ฉันเลิกแล้ว กูอยากรู้เลยอะว่าคนที่ 4,000 คนนั้นคือผู้ใด วันยอง วันจริงปะเนี่ย น้องวันยองการดแพง วีแย่แล้วฉันจะล้มละลายแน่เลยในอีกไม่นานประมาณนี้นะคะทุกคนไปหาฟังกันได้นะทุกคนเพลงนี้มันแบบดีจริงๆแล้วก็เพลงอื่นๆของวงนี้ด้วยนะคะคลิปนี้คงไม่ใช่คลิปสุดท้ายในการรีแอคเดี๋ยวจะต้องมีมาอีกแน่นอนก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย See ya